สียงเพราะๆอยู่ไหนนะลองเวทมนต์จากดนตรีกันเถอะแบบที่มิวซ่าแสดงน่ะ ฮะ ไม่จริง ไม่ต้องคิดมากเวทมนต์เราจะไม่มีผลกับเขาไลท์สเปกตรัมเอามา ไม่ เขาต้องการเสียงมิวซ่า มิวซ่า ดีเวนนายมองอะไรของนายเนี่ยมิวซ่าไม่มีเสียงที่จะใช้พูดแล้วเหรอดูเหมือนงานของฉันจะจบลงแล้วล่ะ อะไรอีก ฉันพลาดอะไรไปเหรอ ไม่รู้สิ มิวซ่าดูจะหมดสภาพจริงๆ ไม่เห็นเกี่ยวว่าทำไมพวกเธอยังยืนไหวอยู่ เกิดอะไรขึ้น รัมเทลสติลสกิน นายอยู่ไหน นายต้องเอาเสียงของมิวซ่ามาให้เรา ไม่มีสัญญานี่ ไม่มีเงื่อนไข ไม่ได้เซ็นอะไรไว้นี่ ก็ไม่เห็นมีข้อตกลงอะไรนี่นา ไม่เห็นจะมีเหตุผลเลยอะ ก็ แบบนี้ก็เห็นแล้วว่าเขาฉลาดใช่ไหมะเขาต้องคิดไปไกลกว่าพวกวิ้งเสมอ มิวซ่าเราจะสืบเรื่องนี้ให้สำเร็จ นี่มันอะไรนะเครื่องดนตรีในคาเฟ่ได้พลังจากเสียงของมิวซ่า แผนคุ้มกันเอาเฟียนล่มแล้ว ฉันปกป้องเธอไม่ได้